จากตารางข้อมูลด้านซ้ายมือเราต้องการ transform ให้เป็นตารางด้านขวามือโดยที่เกรดที่ซ้ำกันลักษณะนี้จะให้โชว์รวมกันแล้วก็ขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแต่พอเรา pivot column แล้วมันกลายเป็นค่า error แบบนี้ต้องแก้ยังไงมาดูกันในคลิปนี้ครับ จากข้อมูลนี้นะครับผมต้องการทำคอลัมน์ Cell Type ซึ่งมีข้อมูล Domestic และก็ Export ผมต้องการพลิกมันขึ้นไปเป็นชื่อคอลัมน์เป็น Domestic 1คอลัมน์แล้วก็ Export 1คอลัมน์โดยที่ข้อมูลในตารางเราจะโชว์เป็นชื่อเกรดการทำลักษณะนี้นะครับเราจะใช้คำสั่ง pivot ผมไปที่คอลัมน์นี้นะครับ Cell Type จากนั้นผมเลือก Transform แล้วก็ Pivot Column อยู่ตรงนี้ เมื่อคลิก Pivot Column แล้วนะครับมันก็จะบอกว่า Value Column เราต้องการเอาคอลัมน์ใดในที่นี้ Value Column เราต้องการเป็นคอลัมน์เกรดเพื่อแสดงในตารางจากนั้น Advanced Option ตรงนี้นะครับเราจะไม่ทำการ count หรือว่าหาค่า max ค่า min ค่า median ต่างๆเราจะติ๊ก Don't Aggregate ตรงนี้แล้วก็กดโอเค เท่านี้นะครับเราก็จะได้หัวตารางตัวนี้ชื่อคอลัมน์เป็น Domestic แล้วก็ Export โดยที่พื้นที่ตัวนี้นะครับข้อมูลในตารางก็จะโชว์เกรดแบบนี้ดูเหมือนจะง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งบ้างจากตารางนี้นะครับผมจะ Pivot Column โดยเลือก Column Cell Type จากนั้นผมไปที่ Transform แล้วก็ Pivot Column ที่ Pivot Column นะครับผมจะเลือก Value Column เป็นเกรดจากนั้น Advanced Option ตรงนี้ผมจะ Don't Aggregate กดโอเคจะเห็นว่าเกิด Error ขึ้นที่ข้อมูล Domestic ที่เป็น Apple เราย้อนกลับไปดูนะครับที่ Source Domestic ที่เป็น Apple นะครับมันมีอยู่2ข้อมูลแต่ว่าตอนทำ Pivot เราบอกว่าเรา Don't Aggregate นั่นหมายความว่าข้อมูล2ข้อมูลนี้นะครับมันจะแสดงผลไม่ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลซ้ำมันจึงเกิด Error ขึ้นมาที่ตรงนี้ทีนี้วิธีแก้นะครับต้องทำยังไงเราขึ้นไปดูที่ Formula Bar กันนิดหนึ่งที่ Formula Bar นะครับ encode ตัว table.pivot ตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มตัวฟังก์ชันด้านหลังได้ผมพิมพ์คอมมานะครับจะเห็นว่ามันจะมี aggregate ฟังก์ชันได้ผมจะเพิ่มฟังก์ชันใส่ each แล้วก็ underscore ไว้นะครับแล้วก็กด enter จะเห็นว่าค่าที่แสดงในตารางนะครับก็จะเป็น list ของข้อมูลเป็น silver เป็น bronze ลักษณะนี้นะครับดังนั้นในเมื่อข้อมูลมันเป็น list แล้วเราก็จะจัดการอะไรกับ list ตัวนี้ก็ได้นะฮะผมจะ combine list ตัวนี้นะครับโดยใช้ text.combine combine text พวกนี้นะครับแล้วก็ comma separator นะครับผมจะกั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วก็ปิดวงเล็บที่ text combine enter ตอนนี้มันโชว์ silver แล้วก็ gold ซึ่งขั้นด้วยเครื่องหมายคอมมาแล้วตัวขั้นตัวนี้นะครับจริงๆแล้วจะขั้นด้วยเครื่องหมายอะไรก็ได้อย่างสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนนะครับเป็นเว้นวรรคผมกดเว้นวรรคแล้วก็ปรับมาอย่างนี้นะฮะก็เป็นเว้นวรรคได้ยังไงก็ลองเอาวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันดูแล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ